Dead Redemption 2 เกม Open World ยุคคาวบอยที่พัฒนามาได้แบบไร้รอยต่อเลยเป็นอีกเกมที่ผมคิดว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตังค์ซัดเนื้อเรื่องไป2รอบครึ่งกับมัลติเพลเยอร์จนไม่มีอะไรให้ทำละแต่ก็จะมีช่วงเวลาที่อยากกลับมาขี่ม้าเล่นตกปลาชมวิวเฉยๆ Rockstar นี่เขาเทพจริงกับระบบ Open World เทพทุกเกมโดยเฉพาะเกมเนี้ยถึงเกมจะออกมานานแล้วแต่กลุ่มผู้เล่นก็ยังคึกคักมีทั้งคนใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นรวมถึงตัวเพื่อนของผมเอง1คนที่เพิ่งจะได้แตะเกมเนี้ยถ้าคุณชอบเกม Open World แล้วไม่เคยลองก็ให้คิดซะว่าเป็น priority หลักแรกได้เลยหรือถ้าเล่นจบแล้วก็ลองมาฟังมุมมองของผมดูผมต้องขอออกตัวก่อนว่าดีเทลของเกมเนี่ยมันค่อนข้างเยอะถ้าขาดอะไรไปก็ขออภัยไว้ตั้งแต่แรกเลยละกันเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปดูกันครับ Get down here now you inbred trash อเมริกาในช่วงศตวรรษที่ 19 เป็นยุคของคาวบอยที่เรียกกันว่า Wild West หรืออเมริกันฟรอนเทียร์ยุคที่เต็มไปด้วยความดิบเถื่อนและเหล่านอกกฎหมายที่ครองพื้นที่ฝั่งตะวันตกตั้งแต่แม่น้ำมิสซิสซิปปีเป็นต้นไปพื้นที่แห่งนี้ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่รกร้างมีแต่พวกกันสลิงเกอร์กับแก๊งโจรและชนพื้นเมืองที่เดินหน้าใช้ชีวิตกันแบบไร้กฎเกณฑ์จนกระทั่งการกวาดล้างครั้งใหญ่จากทางการได้เริ่มขึ้นในช่วงปลายของศตวรรษอเมริกากำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ดินแดนที่ถูกปกครองไปด้วยกฎหมายแม้แต่ฝั่ง Wild West ที่เต็มไปด้วยความโกลาหลก็ถูกบีบให้เชื่องเราจะได้รับบทเป็นอาร์เธอร์ มอร์แกนที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งนอกกฎหมายที่มีชื่อว่าแวนเดลินที่นำโดยดัชแวนเดลินหัวหน้าแก๊งผู้มีเสน่ห์และเต็มไปด้วยแผนการเปรียบเสมือนพ่อของอาร์เธอร์ความสัมพันธ์ในแก๊งก็เปรียบเสมือนครอบครัวสมาชิกในแก๊งแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันไปคนโปรดของผมก็คือเฮียโฮเซ่แมทธิวส์ที่มีความใจเย็นและฉลาดรอบด้านจอห์นมาสตันชายหนุ่มที่มีปัญหากับการทำหน้าที่ในครอบครัวเปรียบเสมือนพี่น้องร่วมท้องของอาร์เธอร์การดำเนินชีวิตของแก๊งก็คือการปล้นการหนีและการเอาตัวรอดในพื้นที่ที่กฎหมายกำลังเข้ามามีอิทธิพลขณะที่แผนการของดัชซึ่งดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและสัญญาแห่งอิสรภาพกลับต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายสิ่งเหล่านี้ทำให้สมาชิกในแก๊งเริ่มตั้งคำถามถึงหนทางและจุดหมายที่พวกเขาไล่ตามมาตลอดอาร์เธอร์ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาหลายด้านทั้งการต่อสู้กับศัตรูและตัวเองกับความสัมพันธ์ในแก๊งที่เริ่มสั่นคลอนเขาต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้เขาต้องตั้งคำถามถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่และความภักดีที่มีต่อแก๊งแวนเดลินพูดตามตรงว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วแหละก่อนที่จะเล่นเองเพราะดูคนอื่นเล่นมาก่อนทำไงได้ตอนนั้นคอมมันไม่แรงพอแถมเกมลงใน PlayStation 4 ก่อนเป็นปีแต่รอบแรกที่เล่นจบเองจำได้เลยว่าน้ำตาแตกมันอินมันลึกซึ้งมันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการที่ได้เห็นตัวละครอาร์เธอร์ มอร์แกนต้องเผชิญกับการตัดสินใจอันยากลำบากด้วยตัวเองการเล่นเองมันทำให้ผมเข้าใจในทุกๆการตัดสินใจของอาร์เธอร์มากกว่าแม้ว่าผมจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแต่พอได้สัมผัสกับมันด้วยตัวเองทุกฉากทุกการดำเนินเนื้อเรื่องกับภาษาพูดคุยในยุคสมัยนั้นแบบละเอียดมากขึ้นมันทำให้ผมรู้สึกอินไปกับตัวละครอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยอินจนขนาดที่ทำให้ผมได้ข้อคิดกับตัวเองว่าเมื่อเวลานับถอยหลังความหมายของชีวิตมันจะไม่ใช่การอยู่รอดแล้วแต่มันคือการเสียสละให้คนที่เรารักอินชิบหายเลยช่วงนั้นใครที่ชอบเกมเนื้อเรื่องเข้มข้นผมว่าคุณชอบชัวร์ I had a goddamn plan Johnอีกหนึ่งจุดที่ผมคิดว่ามันเทพไม่แพ้กันคือเควสเนื้อเรื่องเสริมมันคือการติดตามเรื่องราวของแต่ละตัวละครทุกคนทุกเรื่องมันน่าติดตามหมดใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเควสเสริมพวกนี้ถ้ามีโอกาสผมอยากให้ลองดูบางเรื่องก็เป็นปมที่ให้คนมาเถียงกันในโลกออนไลน์เยอะเลยนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เนื้อเรื่องของ Red Dead Redemption 2 มันเทพสุดๆถ้าใครกลัวจะไม่อินเพราะไม่เก่งภาษาเขาก็มีมอดแปลไทยให้ลองเซิร์ชดูเอานะแต่ผมยังไม่เคยใช้ก็เลยไม่สามารถเอามาแจกได้แต่พูดตามตรงว่าผมอยากให้เกมนี้ถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์เพื่อคนที่ไม่ได้เล่นเกมได้สัมผัสเรื่องราวของ Red Dead Redemption ว่ามันเทพแค่ไหนสิ่งที่ทำให้เกมนี้มันดึงดูดผมจริงๆก็คือเกมเพลย์และระบบต่างๆที่เต็มไปด้วยรายละเอียดมีอะไรให้ทำแบบไม่รู้จบเลยทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างปราณีตจนดูไร้รอยต่อสำหรับเกมนี้ผมคิดว่าต้องเริ่มจากการพูดถึงการบังคับตัวละครก่อนเลยละกันครั้งแรกที่จับ
กับทุกครั้งที่โหลดกลับมาเล่นใหม่ทุกๆสัมผัสแรกผมจะรู้สึกเหมือนควบคุมคนจริงๆคือมันนุ่มมือค่อยๆเยื้องย่างกรีดกลายมากการขึ้นม้าลงม้าทุกมูฟเมนต์ละเอียดสัสๆน้ำหนักของการขี่ม้าทั้งการเดินเร็วหรือวิ่งแม้กระทั่งเบรกคุณจะสามารถสัมผัสได้ถึงกลีบเท้าของมันและหลายเรื่องที่คนไม่ค่อยรู้คือการเล่นท่ากับมันได้ทั้งการพยศม้าซิกแซกผมเคยทำคลิป how to ไปแล้วใครอยากลองทำก็ลองเข้าไปดูได้ตอนนั้นผมเพิ่งฝึกทำอาจจะฟังแล้วหงุดหงิดก็ทนหน่อยนะแต่บางคนก็กดตามไม่ได้อาจจะเป็นเพราะเลเวลความสนิทของม้ามั้งแต่ก็จะมีท่าหลบกระสุนที่เมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันทำได้แต่ตอนนี้มันดันทำได้แค่โหมดออนไลน์เฉยๆแต่ถ้าอันอื่นยังไม่ได้อีกอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่มีเกมไหนทำได้สมจริงขนาดเนี้ยแน่นอนว่าเล่นไปสักพักมันก็จะรู้สึกว่ามันช้าทุกอย่างมันดูช้าไปหมดยิ่งถ้าคุณขี่ม้าล้มแล้วคือถ่าย TikTok ได้2คลิปอะกว่าจะเอื้อนจะเอ่ยนี่ใช้เวลาถึงอย่างนั้นมันก็ดูสมจริงก็พยายามมองโลกในแง่ดีเอาละกันว่ามันจะไม่ทำให้เราสมาธิสั้นคุณต้องเป็นชิลกายระดับหนึ่งถึงจะเล่นเกมนี้ได้แบบไม่หงุดหงิดอะการจะเล่นเกมนี้ให้ชิลผมว่าใช้จอยเล่นเวิร์กสุดละรอบแรกที่เล่นคือผมใช้คีย์บอร์ดเล่นโอเคมันก็เข้ามือมากกว่าในตอนแรกแต่ผมรู้สึกเหนื่อยกับการเล่นเกินไปต้องเพ่งหลังแข็งตลอดและเกมมันก็อืดจำได้ว่าเล่นส่งรีบทำเควสเนื้อเรื่องจนจบสุดท้ายผมก็มาแตกฉานว่าเกมนี้มันต้องการความชิลแบบเอนหลังติดเบาะถือจอยและเอาหมอนวางบนตักเล่นต้องขอบคุณเพื่อนผมคนหนึ่งที่ทำให้เปิดโลกถึงแม้มันจะเล่นโหมดออนไลน์กับผมไม่ถึง10ชั่วโมงเล็งไม่ถนัดก็ใช้ออโต้เอมได้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ในเกมนี้ได้นานขึ้นมีอารมณ์หาของมาเติมแคมป์ได้มากกว่าอาจจะใช้เวลาในการปรับตัวสักหน่อยแต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีกว่าเยอะถ้าใครยังไม่มีจอยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ขอขายของหน่อยละกันรอบนี้ผมมีแปะลิงก์ฐานชาร์จให้ด้วยผมใช้เองดีโคตรเลยอันนี้ของมันต้องมีจริงๆแต่ก็มีเรื่องขัดใจผมอยู่หนึ่งเรื่องตลอดมากับทุกเกมของ Rockstar ทำไมเวลาเราจะวิ่งเราต้องกดรัวปุ่มด้วยวะRockstar เขาไม่กลัวผู้เล่นปวดนิ้วหรือจอยพังกันบ้างเหรอแต่ถ้าถามว่าเกมใหม่ออกมาแล้วเล่นไหมก็เล่นอยู่ดีสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องอาวุธเพราะมันสะท้อนถึงยุคสมัยคาวบอยได้แบบครบถ้วนทั้งลูกโม่ลูกซองรีพีเตอร์ไรเฟิลธนูกับแท่งหันษาทุกกระบอกถูกออกแบบมาให้เหมือนกับอาวุธที่ใช้กันจริงในยุคนั้นปืนที่ผมใช้บ่อยเริ่มจากปืนพกก่อนละกันคือ Cattleman Revolverเป็นโม่คู่ได้ฟิลคาวบอยจัดและถ้าคุณกดยิงโดยไม่เล็งมันจะเป็นควิกดรอพอยิงเสร็จก็ควงปืนสักหน่อยเหมือนในหนังคาวบอยเลยแต่เสียดายที่ในโหมดเนื้อเรื่องมันทำไม่ได้แล้วถ้าถามว่าทำไมใช้แต่โม่คู่เหตุผลเดียวครับมันเท่กว่าพิสตอลต่อมาคือรีพีเตอร์กระบอกโปรดผมยกให้แลนเชสเตอร์รับจบทุกงานครับลูกรักผมเองมันคือปืนยาวที่ยิงระยะกลางดีระยะไกลได้ถ้าไกลมากอาจจะต้องใช้เดดไอช่วยมันเป็นปืนอเนกประสงค์สำหรับผมเลยต่อมาคือช็อตกันบ้างของที่ดีที่สุดคือลูกซองรัวกับลูกซองปั๊มแต่มันก็ไม่ได้ฟีลเท่ากับซองแฝดของกำนันแมนหรอกถึงแม้มันจะใส่กระสุนได้ทีละ2นัดแต่เหตุผลที่ใช้คือเท่ล้วนๆถ้ารีโหลดหักลำยังเท่เป่าทีกระจุยกระจายเละเหมือนกันเสียดายอย่างเดียวที่มันควงไม่ได้ไม่งั้นผมจะเรียกมันว่าโคตรคลองชวงอ่ะซองควงอ่ะโคตรคลองชวงคลองชวงหางโคตรลูกซองควงปืนทุกกระบอกในเกมมันจะยิงทีละนัดในการยิงระยะกลางถึงระยะไกลคุณจะต้องรอให้เป้ายิงค่อยๆหดเข้าที่เพื่อให้การยิงแต่ละครั้งมันแม่นยำที่สุดส่วนระยะใกล้ก็ใส่รัวไปเลยครับไม่ต้องเล็งแต่เกมก็จะมีระบบ Dead Eye การยิงด้วยฟีเจอร์นี้ทำให้คุณจัดการศัตรูได้หลายคนในพริบตาเพิ่มความสะใจในทุกการปะทะและถ้าจังหวะนั้นมันติดคิวแคมเข้าไปด้วยมันจะกลายเป็นโมเมนต์ที่โคตรจะเพอร์เฟกต์สโลโมชั่นแบบเน้นๆสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมาชาเต้เอาไว้ไล่สับคนเล่นไม่ได้ใช้จริงแบบระบายอารมณ์ล้วนๆเลยที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเซตมาตรฐานที่ผมเอาไว้ทำเควสเลยแต่ก็จะมีเซตล่าสัตว์ด้วยที่ต้องใช้ปืนไรเฟิลที่ผมใช้ประจำก็ Springfield Rifle มันเป็นปืนล่าสัตว์ได้ดีมากติดกล้องได้แถมคล่องตัวแต่ก็คล่องตัวสำหรับแค่การล่าสัตว์เท่านั้นนะส่วนสัตว์เล็กเช่นกระต่ายกระรอกก็ต้องใช้วามินไรเฟิลไม่ก็ธนูล่า
เรื่องระบบล่าสัตว์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเกมนี้แต่เรื่องปืนก็ยังไม่จบผมขอต่ออีกแป๊บหนึ่งการแต่งปืนของเกมนี้อาจจะไม่ได้เยอะแยะหรือหวือหวาอะไรมากเพราะด้วยยุคสมัยของคาวบอยแต่คุณก็สามารถแต่งให้มันเป็นตัวของคุณได้มีติดสโคปเพิ่มความยาวลำกล้องติดไซส์มีลวดลายกับสีให้เลือกส่วนใหญ่ก็สีเหล็กๆทองๆเนี่ยแหละมีกระสุนแต่ละแบบให้ใช้ทั้งเพิ่มระยะยิงเพิ่มดาเมจและกระสุนจอห์นวิกการดูแลรักษาความสะอาดให้ปืนพร้อมใช้งานตลอดเวลาเป็นหนึ่งในระบบที่ผมชอบมากคุณจะต้องดูแลปืนให้อยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมเพื่อความแรงดังเป็นอวัยวะที่งอกออกมาจากตัวคุณโดยอิงจากหลอดนี้เมื่อไหร่ที่ปืนคุณสกปรกเสียงมันจะดังแปดความแรงจะลดลงต้องใช้ไอเทมกันออยล์หรือว่าน้ำมันฉโลมปืนนั่นแหละเพื่อทำความสะอาดหาได้จากการโดหรือไม่ก็ซื้อจากร้านค้าขายของชำเอาการล่าสัตว์ถือเป็นหัวใจสำคัญเพราะเราสามารถเอาไปคราฟของทำอาหารและขายเนื้อขายหนังได้สัตว์ในเกมนี้มีเยอะมากเป็นล้านชนิดให้เราได้ล่าตั้งแต่กระรอกไปจนถึงสัตว์ใหญ่แบบหมีหรือกวางเอลฟ์แต่ความเจ๋งก็คือแอนิเมชันตอนแล่หนังนี่แหละคุณภาพของหนังสัตว์จะแบ่งออกได้เป็น3เกรด Perfect Good Poor วิธีการล่าก็ง่ายๆแค่คุณเปิดแมปขึ้นมาแล้วก็ดูว่าสัตว์ที่คุณต้องการจะล่ามันอยู่ตำแหน่งไหนของแผนที่จากนั้นคุณก็เอาปืนที่ติดสโคปไปหรือถ้าไม่มีก็สามารถใช้กล้องส่องทางไกลส่องไปยังสัตว์ตัวนั้นมันจะมีปุ่มให้คุณกด Study ถ้าคุณไม่เคยกดนะมันก็จะโชว์ข้อมูลของสัตว์ตัวนั้นๆว่าคุณต้องใช้อาวุธประเภทไหนในการปลิดชีพจำง่ายๆก็ตัวเล็กเนี่ยใช้ธนูแต่ลูกธนูสำหรับการล่าสัตว์เล็กคุณก็ต้องไปคราฟเอาหรือไม่ก็วามินไรเฟิลใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็รีพีเตอร์ถ้าตัวใหญ่กว่ากวางขึ้นไปก็ไรเฟิลเลยแล้วมันก็ยังจะโชว์ด้วยว่าคุณภาพหนังของตัวนั้นมันอยู่ระดับไหนยิ่งดาวเยอะก็ได้เงินเยอะหรือถ้าใครจะเอาไปคราฟของมันก็ต้องใช้3ดาวอยู่แล้วจากนั้นคุณก็กดผิวปากให้มันชูคอจะมีจังหวะแป๊บเดียวให้รีบกด Dead Eye เพื่อให้ดูว่าจุดตายมันอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่ก็หัวเนี่ยแหละพอมั่นใจก็ใส่เลยแต่ยิงนัดเดียวพอนะถ้ามากกว่านั้นคุณภาพหนังมันจะลดลงหรือถ้าเซียนแล้วก็ขี่ม้าไล่ไปเลยแต่มันก็จะมีอีกวิธีที่ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เป็นการวางอาหารเพื่อล่อให้มันออกมากินจะมีให้เลือกระหว่างสัตว์กินเนื้อกับกินพืชลองเอาไปเล่นดูก็ได้วิธีนี้ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะไม่พูดไม่ได้ก็คือสัตว์ Legendary มีสัตว์ธรรมดาให้ล่าแล้วก็ยังมีสัตว์ Legendary ด้วยสัตว์พวกนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและอยู่ตามพื้นที่เฉพาะซึ่งคุณจะล่าเมื่อไหร่ก็ได้เพราะแต่ละชนิดมันจะเกิดแค่ตัวเดียวในเกมแต่ที่โคตรเจ๋งก็คือจะยิงมันด้วยอะไรก็ได้กระหน่ำไปเลยหนังของมันจะไม่เสียหายจะยิงกี่นัดก็ไม่มีผลก็อย่าชะล่าใจด้วยละกันเพราะสัตว์ Legendary มันถึกต้องกดให้หมดแม็กถ้าเป็นสัตว์กินเนื้อนอนรอเกิดใหม่ได้เลยถ้าเกิดว่าคุณยิงมันไม่ตายส่วนหนังของสัตว์ Legendary เอาไปขายที่ Trapper ซึ่งมันจะกระจายอยู่ทั่วแมปเลยใช้คราฟเสื้อผ้าของใช้ต่างๆส่วนประกอบพิเศษที่จะติดมาด้วยก็เช่นเขาฟันหรือเขี้ยวเอาไปคราฟเป็นเครื่องรางได้ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มบัฟพิเศษขึ้นอีกและสิ่งที่ผมทำหลังสุดก็คือการตกปลาแรกๆคิดว่ามันจะไปมันอะไรวะเล่นไปเล่นมามันเฉยมันเหมือนกิจกรรมชิลๆบอกแล้วว่ามันคือเกมของชิลกายนั่งดูวิวรอปลามาติดเบ็ดแล้วก็เย่อกับมันตกปลายังต้องใช้เหยื่อเฉพาะด้วยแม่น้ำบึงหรือทะเลสาบตัวเล็กตัวใหญ่มันใช้เหยื่อคนละอันหมดเลยพอตกปลาได้มันก็ยังมีตัวเลือกอีกจะขายจะเก็บหรือจะเอามาทำอาหารกินในแคมป์แต่ที่มันที่สุดสำหรับผมก็คือการออกล่าปลา Legendary Fish เพราะมันได้เย่อแรงเลยถ้าคุณจับหลักได้แล้วมันจะสนุกมากผมเสียดายที่เพิ่งจะมาเปิดใจกับการตกปลาช่วงท้ายๆของการเล่นนี่เอง Shit, that's you. All right. อีกระบบหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำให้ผมติดอยู่ในเกมนี้ได้นานกว่าที่คิดคือระบบอีเวนต์สุ่มซึ่งแต่ละอีเวนต์ที่จะเจอนั้นแทบไม่เคยซ้ำกันเลยผมยังไม่แน่ใจว่าจะหาฟุตเทจมาใส่ได้ครบหรือเปล่าเพราะมันเยอะและหลากหลายสุดๆ
อย่างตอนหนึ่งที่ผมขี่ม้าอยู่ดีๆก็โดนโจรปล้นหรือตอนเจอคนมาขอความช่วยเหลือให้ไปส่งตามที่ต่างๆบางทีก็เจอคนมาท้าแข่งม้าหรือท้าดวลปืนขี่ม้าสักแป๊บก็เอาละจุดขาวในมินิแมปขึ้นแม้กระทั่งอีเวนต์สุ่มพวกนี้มันก็ยังมีสตอรี่ในตัวได้และทุกอย่างก็ดูเชื่อมต่อกับโลกในเกมได้แนบเนียนแบบไร้รอยต่อสุดๆจริงๆแล้วมันมีระบบอีกเยอะเลยที่ผมคิดว่าถ้าเอามาใส่ในคลิปมันจะเยอะเกินไปจริงๆอย่างเนื้อเรื่องของพื้นที่ต่างๆในแมปที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซ่อนอยู่รอคอยให้คุณไปเปิดเผยเองระบบคอลเลกชันระบบมินิเกมต่างๆและระบบย่อยสลายของซากสัตว์ที่มันเหมือนจริงสุดๆเยอะจริงเยอะมากแบบนี้แหละที่ทำให้ Red Dead Redemption 2 เป็นเกมที่เล่นยังไงก็ไม่มีวันเบื่อกราฟิกของเกมเนี่ยมันทำให้ผมทึ่งตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็นคนเล่นใน YouTube โลกในเกมมันเหมือนกับหลุดเข้าไปในโลกของภาพยนตร์ยุคคาวบอยที่สมจริงเต็มไปด้วยรายละเอียดที่ใส่ใจอย่างสูงสุดทั้งแมปเลยแสงแดดที่ส่องผ่านกิ่งไม้ตอนเช้าหมอกที่ลอยอ้อยอิ่งในป่าตอนกลางคืนหรือแม้กระทั่งแสงท้องฟ้าในช่วงพลบค่ำที่มีสีส้มผสมกับน้ำเงินแม้แต่ตอนกลางคืนที่คุณสามารถเห็นดาวได้เป็นล้านดวงทำให้ทุกช่วงเวลาของการเล่นเต็มไปด้วยความสวยงามที่น่าประทับใจส่วนตัวผมชอบแมปตรงแม่น้ำ Little Creek เวลาที่ผ่านมาทางนี้ผมจะหยุดแวะตั้งแคมป์ตรงพื้นที่นี้ตลอดเลยมันสวยจริงๆนะแต่ถ้าใครจะแวะไปแถวนี้ก็ระวังหมีด้วยละกันแม้ว่าเกมนี้จะวางขายบนเครื่อง PlayStation 4 มาตั้งแต่ปี 2018 และได้เห็นร่างจริงของมันบน PC เมื่อปี 2019 แต่ถ้าคุณซื้อมาเล่นในปี 2025 กราฟิกของเกมนี้มันยังคงเป็นความ next gen อยู่ดีพูดง่ายๆกราฟิกในเกมนี้มันสามารถปรับได้เกินอนาคตไปอีกไกลมากขนาดตอนผมเล่นครั้งแรกผมใช้ RTX 2060 ยังแทบไม่อยากกระพริบตาเลยคุ้มค่าทุกเฟรมจริงๆมาดูเรื่องเสียงกันบ้างเสียงธรรมชาติและสภาพแวดล้อมเสียงปืนเสียงของตัวละครมันเพอร์เฟกต์อยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นไฮไลท์เลยก็คือดนตรีประกอบเป็นอะไรที่แนวผมสุดๆการเลือกใช้ดนตรีในแต่ละช่วงเวลาทั้งในช่วงการเดินทางการต่อสู้หรือช่วงที่คุณไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆนั้นก็เหมาะสมและช่วยเสริมให้โลกของเกมมีอารมณ์ที่ลงตัวเพลงที่เขาเลือกใช้ให้ความรู้สึกของคาวบอยในยุคของ Wild West ซึ่งมีการใช้เครื่องดนตรีที่สะท้อนถึงยุคสมัยและมักจะมีกลิ่นอายของเสียงดนตรีแบบคันทรีและบลูส์พื้นฐานผมเป็นคนชอบฟังเพลงอะไรแบบนี้อยู่แล้วถือว่าบูสต์กราฟความชอบของผมแบบพุ่งปรี๊ดเลยโดยรวมแล้ว Red Dead Redemption 2 เป็นเกมเทพในทุกด้านแม้จะมีบางจุดที่อาจทำให้รู้สึกว่าเกมมันช้าหรือบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายแต่ความละเอียดและความใส่ใจที่ทีมพัฒนาใส่ลงไปมันทำให้กลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับเกมเมอร์ทุกคนพอเล่นจบผมไล่ไปหาหนังคาวบอยดูแทบทุกเรื่องและต้องขอแนะนำ The Hateful Eight หนึ่งในหนังคาวบอยที่ดีที่สุดของเควินติน ทารันติโนมีทั้งความตึงเครียดและการหักมุมที่ได้กลิ่นอายจากเกมนี้นิดหน่อย Red Dead Redemption 2 จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมเทพที่คุณต้องลองสำหรับใครที่เคยเล่นมาแล้วประทับใจฉากไหนที่สุดในเกมนี้มาแชร์กันได้เลยเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆได้ลองเล่นขอทิ้งท้ายสำหรับคนที่เล่นจบแล้วไว้หน่อยว่าไมก้าไม่ใช่หนูแล้วเจอกันคาวบอย We just got plenty of time, Micah. We all need to have a little chat. Black Lung, you're back. Hooray.